Swadikap. Okay, we've been going through this letter called Colossians. เรากำลังศึกษาจดหมายฉบับหนึ่งที่เรียกว่าโคโลสีนะครับ And Colossians is about going against the flow of the culture. แล้วก็โคโลสีก็คือพูดถึงการที่เราจะมีชีวิตอย่างทวนกระแสสังคมนะครับ Have any of you guys ever ridden a motorcycle taxi on Sukhumvit? ใครเคยนั่งมอเตอร์ไซค์แถวสุขุมวิทบ้างฮะ Come on, guys. Nobody? ไม่เคยมีเลยฮะ Two of us. So, ผมมีรามคำแหง on Ramkhamhaeng, okay, same deal. เหมือนกันนะครับรามคำแหงก็ได้นะ How many of you guys have gotten on a motorcycle taxi and he drove on the sidewalk? เคยมีใครนั่งที่วินมอเตอร์ไซค์แล้วพี่วินพาขึ้นฟุตบาทดีไหมฮะ That's a crazy experience, เป็นประ right? สบการณ์ที่ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ Especially when the flow of the people is one way โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เหมือนกับคนมากๆเนี่ยเขาเดินไปทางหนึ่งใช่ไหมฮะ and he's just kind of taking you through the people. แล้วพี่วินนะครับพาเราสวนกระแสผู้คนนี่เข้าไปเลยนะฮะ So this is similar to what we're talking about in Colossians. ฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่คล้ายๆกับที่เราดูอยู่ในพระธรรมโคโลสีนะครับ The flow of the world is one way, โลกนี้นะครับกระแสของโลกไปทิศทางหนึ่ง and to live for Christ แล้วการมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์นะครับ is like getting on the motorcycle taxi and going the opposite way. เหมือนขี่ซ้อนท้ายพี่วินนะครับสวนกระแสผู้คนนะฮะ It's difficult. มันยากนะครับ Sometimes you want to jump off because you think you were going to die. บางครั้งอยากจะกระโดดลงเลยนะว่าเสียวตายนะฮะ Sometimes he's honking at people and people give you a dirty look for being on the คื motorcycle. อบางคนนะครับพี่วินนะครับเขาก็บีบแต่ใช่ไหมแล้วคนก็หันมามองด้วยสายตาโหดร้ายนะ Because they're like, that thing is supposed to be on the เพราะ road. ว่าวินเพราะมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันควรจะอยู่บนถนนใช่ไหมฮะ So the Christian life is like this. We get some dirty looks from people. ชีวิตจริงๆก็คล้ายๆกันนะครับมีคนมองเราด้วยสายตาแบบนั้นในบางครั้งนะครับ We get people telling us, get off, enjoy us. คือเขาบอกว่าอย่ามายุ่งกับเราอะไรประมาณนี้ Right? It's hard. คือมันยากนะครับ So Paul, he's writing to these people to encourage them to live and keep living against the culture. แล้วฉะนั้นนะครับเปาโลจึงเขียนจดหมายฉบับนี้เพื่อหนุนใจนะครับให้คนเนี่ยมีชีวิตที่สวนกระแสของสังคมแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างนั้นต่อไป So far we looked at the first 14 verses. ที่เราดูมาแล้วคือ14ข้อนะครับ And today what we're going to do, and we saw in those 14 verses, we saw first just Paul with his standard greeting. ก็ใน14ข้อแรกนะครับเราได้เห็นว่าเปาโลก็ทักทายตามปกติของเปาโลนะครับ And remember he said he was thankful for their faith and hope and love. ท่านเปาโลก็บอกว่าโหขอบคุณมากขอบคุณพระเจ้ามากสำหรับความเชื่อความหวังความรักที่มีอยู่ในทุกคน So the same way we talked about transformation of people today in the last hour, Paul, he kind of he's thanking the Colossians, thanking God that the Colossian church has been transformed. ก็เหมือนกับที่เราได้พูดกันเมื่อเช้านี้นะครับว่าเราได้เห็นขอบคุณพระเจ้าเมื่อเห็นคนมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับเปาโลก็ขอบคุณพระเจ้ามากเลยที่เห็นพี่น้องที่โคโลสีนะมีชีวิตที่ได้รับการเปลี่ยนแปลง I mean, it truly is amazing. I can't stress enough. I mean, 90% of people raised their hands and said, before I was not a Christian and now I am. แล้วมันมหัศจรรย์จริงๆนะครับเพราะพี่น้องเมื่อกี้ผมเห็นโอ้โหมีคนแบบ 90% เลยยกมือเป็นพุทธมาก่อนแต่ว่าชีวิตทุกวันนี้เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน I'm thankful to see that. Paul was thankful to see that. ผมเองขอบคุณพระเจ้านะเปาโลเองก็ขอบคุณพระเจ้าด้วย Okay, so today we're going to look at verses 15 to 23. วันนี้เราจะดูข้อ15ถึงข้อ23นะครับ And this is where Paul, more clearly than he does anywhere else, แล้วก็ตรงนี้นะครับเปาโลเนี่ยชัดเจนมากเลยนะครับ says, here's who Jesus is and here's what Jesus has done. ได้บอกว่าพระเยซูคริสต์เป็นใครนะครับและพระองค์ได้ทำอะไร So in verses 15 to 19, he says, here's who Jesus is. ในข้อ15ถึงข้อ19นะครับเปาโลจะบอกนะครับว่าพระเยซูเป็นใครครับ In verse 20 to 23, he says, here's what he has done. และข้อ20ถึงข้อ23นะครับจะบอกว่าพระเยซูทรงทำอะไร So let's go ahead and move through this thing verse by verse. ก็เดี๋ยวจะดูไล่เรียงข้อไปเลยนะครับ But first, actually, let me zoom in on two statements that Paul makes. แต่ก่อนที่จะดูเข้าไปทีละข้อนะครับอยากให้ดู2ถ้อยคำที่เปาโลพูดตรงนี้นะฮะ So first, look at verse 15. ลองดูข้อ15ก่อนนะครับ He is the image of the invisible God. Just stop there. บอกว่าพระเยซูนะครับก็คือพระองค์เนี่ยทรงเป็นพระฉายของพระเจ้าผู้ซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตา
So what does that mean to be the image of the invisible God? หมายความว่าไงครับการเป็นพระฉายของพระเจ้าผู้ไม่ประจักษ์แก่ตา In English, I don't know if you have this phrase, but sometimes we'll call somebody a spinning image of somebody else. We'll say, man, you look just like your father. คือมันจะเป็นสำนวนภาษาอังกฤษนะครับที่พูดถึงว่าโหมันแบบพิมพ์เดียวกันนะพูดง่ายๆภาษาไทยนะคือเป็นเหมือนกันเลยเป็นแบบพิมพ์เดียวกัน And this is similar to the word that Paul's using. แล้วก็เป็นคำคล้ายๆกับที่เปาโลกำลังพูดอยู่เนี่ยนะ But his word is stronger. แต่คำที่เปาโลใช้เนี่ยมันหนักแน่นกว่านั้นอีก Jesus doesn't just resemble the invisible God. คือพระเยซูเนี่ยไม่เพียงแต่พระองค์คล้ายๆพระเจ้าผู้ไม่ประจักษ์แก่ตานะ He is a manifestation of this แต่พระ God. องค์ทรงเป็นการทรงสำแดงของพระเจ้าผู้ไม่ทรงประจักษ์แก่ตาเลย If you want to see what God is like, คือพูดง่ายๆถ้าเราอยากจะรู้ว่าพระเจ้าที่เรามองไม่เห็นเป็นยังไงนะ Jesus is the one who will show you. พระเยซูเนี่ยจะทำให้เราได้เห็นเลยว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นยังไง So our invisible creator, whom the Bible calls Spirit, is made visible in the person of Jesus. คือพระเจ้าที่เป็นวิญญาณนะครับที่เรามองไม่เห็นน่ะที่ได้สร้างทุกสิ่งนะครับที่เรามองไม่เห็นน่ะถ้าเราอยากจะรู้พระองค์เป็นยังไงก็ดูที่พระเยซู There's a guy named Moses in the Old Testament. มีคนหนึ่งในพระคัมภีร์เดิมนะโมเสส And he is the guy that God has called to lead his people out of Egypt and to the promised land. แล้วก็พระเจ้าเนี่ยได้เรียกและใช้โมเสสนะครับเพื่อที่จะนำประชากรของพระองค์ออกจากอียิปต์ใช่ไหมครับเข้าสู่แผ่นดินพระสัญญา And at one point Moses, he speaks to God and he says, show me your glory. และมีอยู่ครั้งหนึ่งโมเสสนะบอกว่าพระเจ้าขอให้ข้าพระองค์ได้เห็นพระสิริของพระองค์ He says, I want to see you, and I want to see you in all of your glory. คือโมเสสบอกว่าโหอยากเห็นพระเจ้ามากเลยและอยากจะสัมผัสพระสิริของพระองค์เต็มๆเนี่ย And God's like, there's no way, if that happens, man, you will die. คือพระเจ้าก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้นะถ้าเกิดได้เห็นพระองค์เต็มๆนี่คือตายอย่างเดียวเลยนะ My glory is just too much for the eye to look at. คือพระสิริของพระองค์พระเกียรติของพระองค์มันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะมองด้วยตาเปล่าได้ And so God, he covered him, and he passed over, but Moses couldn't really see him. ฉะนั้นโมเสสนะก็ปิดบังไว้นะครับแล้วก็ได้เห็นเป็นพระองค์ผ่านไปนะครับ So Jesus becomes the way that we do see him. แต่ว่าพระเยซูคริสต์นะครับทรงเป็นพระฉายของเราเลยคือมาเป็นแบบพระเจ้าที่เราได้สามารถเห็นด้วยตา Jesus is God in all of his glory, and we can look upon คือ Jesus. พระเยซูนะครับทรงเปี่ยมด้วยพระสิริพระเกียรติของพระเจ้านะครับแล้วเราสามารถมองเห็นพระองค์ได้เลย John the Baptist had said in John 1:18, ยอห์นนะครับบทที่1ข้อ18นะครับ he said, no one has ever seen God, but the unique one who is himself God is near to the Father's heart. He has revealed God to us. ในยอห์นนะครับบทที่1ข้อ18บอกไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าเลยพระบุตรองค์เดียวผู้ทรงสถิตอยู่ในพระทรวงของพระบิดาพระองค์ได้ทรงสำแดงพระเจ้าแล้ว And there's this time where one of the disciples asked Jesus, would you show us the Father? แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่มีสาวกถามพระเยซูจำได้ไหมครับบอกว่าพระเยซูขอสำแดงพระบิดาให้รู้จักหน่อย And Jesus responds in John 14 verse 9, แล้วพระเยซูก็ตอบเลยนะครับในยอห์นบทที่14ข้อ9นะครับ anyone who's seen me has seen the Father, so why are you asking me to show him to you? บอกว่าพระเยซูตรัสกับเขาว่าฟิลิปเอ๋ยเราได้อยู่กับท่านนานถึงเพียงนี้ท่านยังไม่รู้จักเราอีกหรือผู้ที่ได้เห็นเราก็ได้เห็นพระบิดาท่านจะพูดได้อย่างไรอีกว่าขอสำแดงพระบิดาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เห็น And then there's one more place we see this. It's in the letter to the Hebrews, แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งนะครับในพระคัมภีร์ฮีบรูนะครับ chapter 1 verse ใน 3. บทที่1ข้อที่3 It นะครับ says Jesus is the radiance of the glory of God, the exact imprint of his nature. บอกว่าพระบุตรคือพระเยซูเนี่ยทรงเป็นพระแสงสะท้อนพระสิริของพระเจ้าและทรงมีสภาวะเป็นพิมพ์เดียวกันกับพระองค์ So Jesus shows us who our creator God พูด is. ง่ายๆนะครับคือพระเยซูเนี่ยทำให้เราได้รู้จักพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระผู้สร้างของเรา And he doesn't just look like him, he is the exact imprint. และคือพระองค์เนี่ยไม่ได้แค่ดูเหมือนพระเจ้านะครับแต่พระองค์ทรงเป็นพิมพ์เดียวกับพระเจ้าเลย So that's one thing we see in verse 15. และนั่นเป็นสิ่งที่เราได้เห็นข้อ15นะครับในโคโลสี But there's something else. แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ We were made in the image of God. เราทั้งหลายเนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นตามและพระฉายของพระเจ้า Right? So he says he is the image of the invisible God. We were made in the image of the same God. คือในพระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าพระเยซูเนี่ยทรงเป็นพระฉายของพระเจ้าแล้วเราทั้งหลายเนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นตามพระฉายของพระเจ้า We are supposed to be representations on earth
of who God in heaven is. แท้จริงแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยควรจะเป็นคนที่ดำเนินในโลกนี้และทำให้คนในโลกนี้ได้เห็นว่าพระเจ้าเนี่ยในสวรรค์เนี่ยเป็นยังไง But what happened in the Garden of Eden? แต่ปรากฏว่าในสวนเอเดนเกิดอะไรขึ้นครับ Adam and Eve, they made a free will choice. พวกเขาได้ตัดสินใช้การตัดสินใจใช้เสรีภาพในการตัดสินใจเนาะในการตัดสินใจอ่ะ And you know what sin really boils down to? แล้วพี่น้องรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วความบาปคืออะไร It means that you think and live as though you are the king of your life. ก็คือพูดง่ายๆคือว่าการที่คุณเนี่ยคิดและดำเนินชีวิตเหมือนกับคุณเนี่ยเป็นจอมราชาเหนือชีวิตของตัวเอง They made the choice that they and not God would be in charge of their lives. พูดง่ายๆนะครับคนเนี่ยสองคนเนี่ยเขาตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการตามใจของเขาไม่ได้เป็นการตัดสินใจที่พระเจ้าจะตัดสินใจ And then all of us followed suit. We did the same thing. แล้วเราก็ทำเหมือนเขาเป๊ะเลย And so none of us who are made in God's image have been able to be who God has made us to be. ฉะนั้นเราทั้งหลายจึงไม่ได้เป็นเหมือนกับผู้ที่พระเจ้าได้จริงๆแล้วสร้างให้เรามาเป็น In ourselves, we only have glimpses of what we were designed to be. คือเรามีแค่เหมือนกับได้แค่ชิมดูนะครับว่าจริงๆแล้วพระเจ้าสร้างเรามาดีขนาด But in Jesus Christ, you have the full picture. แต่ในพระเยซูคริสต์นะครับเราได้เห็นภาพแบบเขาเรียกว่าชัดเจน He is exactly what we were meant to be. เป็นภาพที่สมบูรณ์เป็นภาพที่ครบแบบว่าจริงๆแล้วเราควรจะเป็นแบบนี้ So see, He doesn't just show us who God is. ฉะนั้นพระเยซูไม่เพียงแต่สำแดงให้เรารู้จักว่าพระเจ้าเป็นใครนะ He shows us who we are supposed to be. แต่ทรงสำแดงให้เราเห็นด้วยว่าเราอ่ะควรจะเป็นใครด้วย So my kids, we have iPods. Who has an iPod? ในลูกผมมี iPod นะครับมีใครมี iPod ไหมฮะ Why don't you have iPod? ทำไมไม่มี iPod อ่ะ Because there's a lot of things that are cooler than เพ that. ราะว่ามันมีของเจ๋งกว่า iPod ใช่ไหม Because iPods, they can't make phone เพราะ calls. ว่า iPod อาจจะโทรศัพท์ไม่ได้ใช่ไหม iPods can't have the new operating system. คือ iPod เนี่ยใช้ระบบปฏิบัติการใหม่ๆไม่ได้ใช่ไหม Right? This is, our kids are frustrated because they have iPod 5th generation. ลูกของผมนะครับหงุดหงิดมากเลยนะของเขาเป็น iPod รุ่น5นะฮะ And they want like Apple Arcade and they want all these new games. แล้วก็เขาอยากลงเกมใหม่ๆนะฮะ Not going to happen. มันทำไม่ได้นะ Because the 5th generation is like 5 years old. เพราะว่ารุ่น5เนี่ยมันประมาณ5 ปีแล้วนะฮะ Right? And so even games that they have been playing, they're like, it's no longer supported on this คือ device. ขนาดเกมที่เคยมีอยู่แล้วนะครับมันยังไม่อัปเดตให้แล้วนะตอนนี้ And so they're asking me, can we have new iPod for Christmas? เขาก็เลยมาขอผมนะขอ iPod ใหม่นะคริสต์มาสนี้นะ I said no because I think these things are very bad for you. บอกว่าไม่ได้นะเพราะมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีสำหรับพวกเขานะ But the point is, we are like the old iPod. คือก็เราเนี่ยนะครับก็เหมือน iPod เก่าเนี่ยนะฮะ Like we, there's some good things about us. คือมีบางสิ่งบางอย่างที่ก็ดีเกี่ยวกับเรานะฮะ There's still some apps that work. ก็มีแอปบางอย่างแอปพลิเคชันบางอย่างที่มันยังใช้ได้อยู่นะ But there's a lot of frustration. แต่มันก็มีหลายอย่างที่น่าหงุดหงิดด้วยเหมือนกันนะ There's a lot of things that don't work. คือแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันใช้ไม่ได้แล้ว Right? This is what it's like, the image of God within us. Sometimes when we're at our best, you can see it. คือก็เหมือนกับเรานะครับโอ้โหตอนที่เราแบบอยู่จุดสูงสุดใช่ไหมก็เห็นเลยพระลักษณะของพระเจ้าบางประการในชีวิตนะ For those of you that are married or you have a boyfriend or girlfriend, สำหรับคนที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนนะฮะ if I say how often does your partner look like Jesus versus how often don't they? ก็ถ้าเกิดผมถามนะคนที่มีคู่นะว่าคู่ของคุณเนี่ยเป็นเหมือนพระเยซูบ่อยมากกว่าหรือไม่เป็นเหมือนพระเยซูบ่อยมากกว่ากันเนี่ยนะฮะ I think all of us, including my own spouse, she will say, most of the time he doesn't look like คือ Jesus. แม้แต่ภรรยาผมก็คงจะบอกนะครับว่าส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยสำแดงพระเยซูคริสต์เท่าไหร่นะ But I get glimpses of Jesus. แต่ว่าผมก็พวกเราเนี่ยได้แบบเขาเรียกว่าชิมนะนิดๆหน่อย And when I do, I just want to freeze him. แล้วเมื่อเราได้ชิมนะทุกครั้งเนี่ยอยากจะแทบแบบว่ากดค้างไว้เลยนะ Keep this version of my partner forever. แล้วก็อยากให้คู่ของเราเนี่ยอยู่แบบนั้นตลอดไปเลยนะฮะ Because it's glorious, it's beautiful when we look the way that we're made เพราะว่า to. มันมีสง่าราศีใช่ไหมครับแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าจริงๆแล้วสร้างให้เราเป็นแบบนั้นนั่นแหละ So again, Jesus is the image of this God, and he shows us
what we're supposed to be. ฉะนั้นนะครับอีกครั้งหนึ่งพระเยซูเนี่ยแสดงให้เราเห็นพระเจ้าแล้วก็ในขณะเดียวกันก็แสดงให้เราเห็นด้วยว่าจริงๆแล้วเราควรจะเป็นยังไง So if you want to see God, if you want to know what it is to be in His presence, you look at Jesus. ฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะรู้จักพระเจ้าอยากจะรู้ว่าพระเจ้าเป็นยังไงอยากจะมีชีวิตที่อยู่ในพระพักของพระองค์ก็มองพระเยซู And if you want to know what a human being who is made in the image of God looks like, you look at Jesus. แล้วก็ถ้าอยากจะดูนะครับว่ามนุษย์ที่ถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้าจริงๆแล้วเนี่ยมีลักษณะยังไงก็ดูที่พระเยซูเนี่ย So that's one great statement that comes out of this text. ฉะนั้นนะครับนี่เป็นประโยคที่มหัศจรรย์มากในพระคัมภีร์ตอนนี้ And there's a second great thing that he says that kind of is just a huge statement. แล้วก็ Verse มี 19. อีกอันหนึ่งนะครับในข้อ 19 นะครับซึ่งแบบสุดยอดมากเหมือนกันนะครับ For in him all the fullness of God was pleased to dwell. คือบอกว่าเพราะว่าข้อ 19 นะเพราะว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยที่จะให้ความบริบูรณ์ทั้งสิ้นดำรงในพระองค์ And you might be thinking, well, how's that different than what we just talked about? เราอาจจะงงสงสัยว่าแล้วมันต่างยังไงกับไอ้ข้อเมื่อกี้อ่ะ Fullness of God, image of ว่า God. ความอันนี้ในข้อนี้ข้อ 19 บอกว่าความบริบูรณ์ของพระเจ้าใช่ไหมฮะแล้วก็ในข้อ 15 ได้บอกว่าพระฉายของพระเจ้า What's the difference here? ความแตกต่างคืออะไร The difference is that fullness, which can also be translated completeness. คือความตรงนี้นะครับความบริบูรณ์นะครับหรือว่าในอีกสามารถแปลได้อีกคำหนึ่งว่าคำว่าความครบถ้วนนะครับ This informs us, it tells us there's not one aspect of who God is that isn't present in Jesus. คือข้อ 19 กำลังสอนเราง่ายๆนะครับว่าไม่มีแง่มุมไหนของพระเจ้าเลยที่ไม่มีอยู่ในพระคริสต์นะครับ So you don't just get a partial look at who God is. ฉะนั้นจึงไม่ได้เพียงแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมองแค่แบบภาพย่อยของพระเจ้านะ When you look at Jesus, you have a full revelation of God. คือเวลาที่เรามองพระเยซูเนี่ยเราเห็นภาพของพระเจ้าเนี่ยที่เป็นภาพสมบูรณ์ภาพที่ครบเลย Jesus is God in คือ totality. พูดง่ายๆพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าแบบสมบูรณ์เลยนะครับ All of God's power, all of His natures, all of His attributes, everything that He is, you find in the person of Christ. ทิศทางภาพทั้งสิ้นของพระองค์ก็ดีพระลักษณะทั้งสิ้นของพระองค์ก็ดีเนี่ยมีเต็มบริบูรณ์ในพระคริสต์ So these are huge, two really big statements. ฉะนั้นนี่จึงเป็น2ประโยคที่แบบเป็นประโยคใหญ่ๆไปเลยนะ To be the image of God and the fullness of God, Jesus is in a class by Himself. เพราะฉะนั้นนะครับการที่พระองค์ทั้งเป็นพระฉายของพระเจ้าและมีความสมบูรณ์เป็นความสมบูรณ์ของพระเจ้าด้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเหนือชั้นจริงๆเลยนะครับ Nobody else that has ever walked the earth can say these things. ไม่มีใครอีกแล้วนะครับในโลกนี้ที่จะพูดประโยคเดียวกันนี้ได้ All right, so let's get back to the text now and go back to 15. เอาแล้วนะครับกลับมาที่พระคำนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปข้อ 15เลย So he says, He is the image of the invisible God, the firstborn of all creation. เอาแล้วนะครับในข้อ 15 บอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระฉายของพระเจ้าผู้ซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตาทรงเป็นบุตรหัวเปียเหนือสรรพสิ่งทั้งปวง Now again, I don't know about English versus Thai and how this comes out. ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าในภาษาไทยเนี่ยมันต่างกับภาษาอังกฤษขนาดไหนนะครับ But what does it mean to be firstborn of all creation? แต่การบอกว่าเป็นมันแปลว่าไงครับเป็นบุตรหัวปีเหนือสรรพสิ่งทั้งปวง Was Jesus born? พระเยซูพระองค์เกิดไหมฮะ I mean, technically, yes, like he was born to a virgin. โอเคในแง่หนึ่งนะครับพระองค์มาบังเกิดในโลกนี้ใช่ไหมผ่านหญิงพรหมจารีใช่ไหมครับ But to say firstborn of our creation, that seems like it's saying he was the first thing created. แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าพระองค์ทรงเป็นบุตรหัวปีเหนือสรรพสิ่งทั้งปวงมันฟังดูเหมือนว่าพระองค์เนี่ยเป็นสิ่งแรกหรือเป็นคนแรกที่ถูกสร้างหรือเปล่าถูกไหมครับเป็นถ้าเกิดอ่านแบบเพลินๆนะ I have 2 kids. ผมมีลูก2 คนนะครับ If I describe one of my kids as my firstborn child, ถ้าผมบอกว่ามีลูกของผมคนหนึงเป็นลูกหัวปี who am I talking about? ผมกำลังพูดถึงใครครับ Talking about Lexi, เล็กซี่นะฮะ right? Because she's older than Jude. เพราะว่าเล็กซี่แก่กว่าจูนนะฮะ So we use this word firstborn to talk about like quantity or order. คือปกติเนี่ยเวลาเราพูดถึงบุตรหัวปีเนี่ยคำว่าหัวปีเนี่ยเราจะพูดถึงเวลาพูดถึงจำนวนใช่ไหมเหมือนการเรียงลำดับถูกป่ะ We're just thinking of a timeline. คือเรามักจะคิดถึงเขาเรียกว่าเป็นเส้นเวลา But in the ancient world, when you talk about being firstborn, แต่ในยุคสมัยเก่าเนี่ยนะครับเวลาพูดว่าหัวปี this is more speaking about the quality of something. กำลังพูดถึงคุณภาพหรือลักษณะของการเป็นหัวคือมากกว่าการแบบเขาเรียกว่าอะไรปริมาณ For instance, in Exodus 4, God refers to Israel as His firstborn. ยกตัวอย่างเช่นนะครับใน
อพยพบทที่ 14 นะครับพระเจ้าเรียกอิสราเอลเป็นบุตรหัวปี Was Israel the first nation to exist on earth? อิสราเอลเนี่ยเป็นชนชาติแรกที่มีในโลกหรือเปล่า No. ไม่นะ No, they were, you remember there was this guy, Abram, he's walking along and then God just plucks him out and says, I'm going to begin a nation with you. จำได้ไหมครับก็คือเรื่องซึ่งก็มีเรื่องราวก็คือว่ามีคนหนึ่งชื่ออับราฮัมอยู่ๆนะเป็นชายคนหนึ่งชื่ออับราฮัมพระเจ้าก็เรียกโลเนี่ยจะเอาคนเนี้ยแล้วก็เป็นชาติตั้งชนชาติจากคนคนเนี้ย So when he calls Israel his firstborn as a nation, he's not saying they were the first nation to exist. He's saying that they have a special place in his heart. คือเวลาที่บอกว่าอิสราเอลเป็นบุตรหัวปีเนี่ยพระเจ้าไม่ได้บอกว่าพระองค์สร้างอิสราเอลเป็นชาติแรกนะแต่พระเจ้ากำลังบอกว่าอิสราเอลเนี่ยมีที่พิเศษมากๆในหัวใจของพระองค์ That's what Paul's saying here. He's not saying that Jesus was born before everyone else. เพราะฉะนั้นเปาโลก็ไม่ได้กำลังบอกนะว่าพระเยซูเกิดก่อนหรือถูกสร้างก่อนทุกอย่างไม่ใช่อย่างนั้นนะ That's impossible. Jesus always existed. มันเป็นไม่ได้เพราะพระองค์ไม่ได้ถูกสร้างใช่ไหมพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิรันดร์อยู่แล้ว He's not even saying that Jesus is the greatest of all of the created คือ things. เปาโลไม่ได้พยายามจะบอกว่าโอ้โหพระเยซูเนี่ยเป็นสิ่งทรงการทรงสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่อย่างนั้นนะ Because Jesus isn't created, เพราะพระเยซูคริสต์ไม่ได้ถูกสร้างมา right? So what he's saying is that Jesus is over all of แต่ creation. สิ่งที่กำลังพูดก็คือว่าพระเยซูทรงเป็นใหญ่เหนือกว่าสรรพสิ่งที่ถูกสร้างมานะ That nothing in creation has his status, his privilege, his rank. คือไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นสรรพสิ่งที่ถูกสร้างมาทั้งหมดไม่มีอะไรเทียบเท่ากับพระเยซูได้ไม่ว่าจะเป็นสิทธิพิเศษหรือว่าพระลักษณะของพระองค์พระเยซูอยู่เหนือทั้งหมดเลย Okay, verse 16. แล้วข้อ 16 นะครับ By him all things were created in heaven and earth, visible and invisible, thrones, dominions, rulers, authorities, all things were created through him and for him. เพราะว่าในพระองค์สรรพสิ่งได้ถูกสร้างขึ้นทั้งในท้องฟ้าและที่แผ่นดินโลกซึ่งประจักษ์แก่ตาและซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตาไม่ว่าจะเป็นเทวบัลลังก์หรือเทพอาณาจักรหรือเทพผู้ครองหรือสันติเทพสรรพสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และเพื่อพระองค์ So no confusion about อัน this. นี้ไม่งงใช่ไหม Everything that exists, no matter where it exists, owes its existence to him. คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกสร้างมาทั้งหมดที่เป็นมานะครับมีเป็นมาได้เนี่ยโดยพระองค์ทั้งนั้น The same thing is pretty much stated in the Gospel of John. ก็เหมือนกับที่ยอห์นพระกิตติคุณของยอห์นก็บันทึกไว้คล้ายๆกันนะ Through him all things were made, without him nothing was made that has been made. ในข้อ 3 บทที่ 1 นะครับบอกว่าพระเจ้าทรงสร้างสิ่งทั้งปวงขึ้นมาโดยพระวาทะในบรรดาสิ่งซึ่งเป็นมานั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่ได้เป็นมานอกเหนือพระวาทะ And remember there's this group of people we talked about a little bit called Gnostics. เราเคยพูดแล้วมีกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่ากลุ่ม Gnostic ครับ And they had thought that Jesus wasn't fully man and fully God. คนเหล่านี้เขาเชื่อว่าจริงๆแล้วพระเยซูเนี่ยไม่ได้เป็นมนุษย์100%พระเจ้า100% And Paul is kind of taking a shot at these guys with this statement. ฉะนั้นตอนนี้เปาโลเวลาพูดอย่างเงี้ยเปาโลกำลังเหมือนกับเป็นการโต้กลุ่มเนี้ยที่กำลัง These guys had also said like anything of this world is bad, anything material is bad, and anything immaterial is good. คือคนกลุ่มเนี้ย Gnostic นะครับเขาจะสอนว่าสิ่งอะไรก็ตามที่เป็นของโลกนี้แย่หมดอะไรที่เป็นของคือที่แบบมองไม่เห็นนั่นแหละถึงจะดีหมดอะไรแบบเนี้ย And Paul's saying no, like that's not really true because like everything was made through Christ. แล้วเปาโลกำลังสวนนะครับบอกว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่นะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆแล้วพระเจ้าสร้างมา So things like aren't inherently good or bad. Things can be made to be good or bad. คือหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยโดยตัวของมันเองมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราไปใช้มันยังไงหรือว่าเรายอมให้มันใช้เรายังไงใช่ไหม So Paul is announcing that Jesus is God. ฉะนั้นเปาโลกำลังจะบอกว่าเนี่ยพระเยซูเป็นพระเจ้า That he came in the flesh. พระองค์เสด็จมาในเนื้อหนังร่างกายแบบเรา That he made everything that you can see and everything that you can't. และพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งทั้งสิ่งที่คุณมองเห็นหรือมองไม่เห็น That nothing that is made is inherently bad because he's good and he made it. และทุกสิ่งที่ถูกสร้างมาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่มันแย่โดยตัวมันเองหรอกเพราะพระเจ้าสร้างมาทั้งนั้น And Paul even tells us who he made it for. แล้วเปาโลก็ยังบอกต่อไปอีกนะครับว่าพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งเพื่อใคร Who did he make it all for? และทั้งหมดเนี่ยเพื่อใครครับ Himself. เพื่อพระองค์เองนะ Right? And so what that says to the Colossian church who was reading this, ฉะนั้นเมื่อคนที่จากโคโลสีนะครับเมื่อเขาได้อ่านสิ่งนี้ and to anybody that might try to add to the gospel today, แล้วก็สำหรับบรรดาคนเหล่านั้นที่พยายามจะเพิ่มเติมเข้าไปในพระคัมภีร์เนี่ยนะฮะ it says this, that since all things exist because of Jesus and for Jesus, it follows that all things exist to give him glory.
ก็คือมันก็อ่านแล้วก็ต้องเข้าใจได้อย่างง่ายๆว่าเมื่อพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งเพื่อพระองค์ใช่ไหมทุกสิ่งก็มีอยู่เพื่ออะไรฮะถวายเกียรติแด่พระองค์นั่นแหละ Okay, continue verse 17. ข้อ 17 นะครับพระองค์ Oh, go ahead. พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนสิ่งสรรพสิ่งทั้งปวงและสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นระเบียบอยู่โดยพระองค์ So he doesn't just outrank everything, he predates everything. คือไม่เพียงแต่พระเยซูเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าทั้งหมดนะครับแต่ว่าพระองค์เป็นมาก่อนทั้งหมดด้วย And without him, everything falls apart. และถ้าไม่มีพระองค์เองเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันก็พังลงไปเลย How many of us play basketball? ในห้องนี้มีใครเล่นบาสบ้างครับ Even if you don't play well. ถึงเล่นไม่เก่งก็ตามทีนะ In basketball, we have a term. If you watch basketball, the announcers they will refer sometimes to somebody as the glue guy. คือเวลาถ้าเราดูบาสนะถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรพวกคนภาคเกมอ่ะก็จะมีคนหนึ่งเขาจะเรียกบางคนในสนามว่าเป็นกลูกายหรือมนุษย์กาวเนี่ย And maybe this player doesn't do anything exceptionally. คือคนนี้อาจจะไม่ได้เป็นคนที่เล่นเก่งอะไรมากกว่าคนอื่นนะ But he does some of the things that nobody else wants to. แต่คือคนนี้เป็นคนที่ทำเก็บตกในสิ่งที่คนอื่นไม่อยากจะทำ He dives on the floor for the ball. หรือเช่นโอ้โหยอมทุ่มเทเอาตัวไปถลายเพื่อไปแย่งลูกมา He stands in and he takes the charge with a 300 kilogram guy running at him. ยอมยืนให้คนน้ำหนัก300โลมาวิ่งชนอะไรแบบนี้นะ Right? And without him, he communicates to the rest of the players. แล้วก็คนนี้ก็เป็นคนที่คอยสื่อสารให้กับเพื่อนร่วมทีม And even though he's not the best player, ฉะนั้นถึงแม้เขาจะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดนะ if you take him away, they can't really win. แต่ถ้าเกิดเอาคนนี้ออกจากทีมนะทีมชนะยากมาก This is Jesus for everything that exists. และนี่คือพระเยซูสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกสร้างมา Except he is exceptional at everything. แต่ต่างกันตรงที่พระองค์เนี่ยสุดยอดกับทุกสิ่งด้วยนะฮะ Nobody lives better than him. ไม่มีใครเคยดำเนินชีวิตที่ดีกว่าพระองค์ Right? But he is the one that holds it all together. แต่การนั้นก็ดีพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าอยู่ด้วยกัน So if you want to know why is the world so messed up? Why is it falling apart? ฉะนั้นถ้าบางคนสงสัยนะว่าทำไมโลกนี้มันแย่จังทำไมทุกอย่างมันเหมือนกับโลกมันจะแตกอยู่แล้วเนี่ย Well, because most of the world is doing life without Jesus. เพราะว่าโลกนี้ส่วนมากไม่ได้มีชีวิตอยู่กับพระเยซู Right? They have detached themselves from the one that they need to be living in the image of God. พวกเขาเนี่ยได้แยกตัวเองจากพระเยซูผู้ที่จะช่วยเขาเนี่ยดำเนินชีวิตตามพระทัยหรือตามที่พระเจ้าสร้างให้เขามาเป็นได้ Okay, verse 18. ในข้อ 18 นะครับพระองค์ทรงเป็นศีรษะของกายคือคริสตจักรพระองค์ทรงเป็นปฐมเป็นผู้แรกที่ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อพระองค์จะได้ทรงเป็นเอกในสรรพสิ่งทั้งปวง So he's not just the ruler of the universe, he's also the ruler of the church. คือตรงนี้กำลังบอกว่าพระองค์ไม่เพียงแต่เป็นผู้ปกครองอยู่เหนือทุกสิ่งที่ทรงสร้างนะแต่พระองค์ทรงเป็นผู้ปกครองอยู่เหนือคริสตจักรด้วย The church came to be because he took on death and he conquered it. และที่จริงเนี่ยมีคริสตจักรเกิดขึ้นมาได้เนี่ยก็เพราะว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยทรงพิชิตความตาย And again, when it says that he's firstborn of the dead, is Jesus the first guy to come back to life? อีกครั้งหนึ่งนะครับลองดูนะบอกว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นอะไรผู้แรกที่ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายถามจริงๆพระองค์เป็นผู้แรกที่เคยถูกชีวิตในพระคัมภีร์ป่ะ No, ก็ไม่นะ because he brought other people back to life. คือพระองค์เคยชุบชีวิตคนได้เป็นขึ้นมาจากความตายก่อนด้วยนะ And even the disciples in the book of Acts, they were even given the power to bring other people back ห to รือแม้กระ life. ทั่งในพระคัมภีร์กิจการใช่ไหมสาวกบางคนก็โหถึงขนาดเรียกคนตายให้เป็นขึ้นได้เลยนะ So it's not saying that he's the first one to ever come back from the คือ dead. ฉะนั้นตรงนี้จึงไม่ได้แปลตรงตัวว่าพระองค์เนี่ยเป็นคนแรกที่ถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายนะ But they're saying there's a quality about his resurrection that is different from everyone แต่ else. กำลังจะบอกไม่ได้พูดถึงลำดับหรือปริมาณแต่พูดถึงคุณภาพการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์ว่าการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์พิเศษกว่าการเป็นขึ้นมาจากความตายทั้งหมด He told the disciples that he had the authority to lay down his life and then take it up again. คือพระเยซูเนี่ยเคยบอกสาวกของพระองค์ว่าไงพระองค์เนี่ยมีสิทธิอำนาจนะที่จะมอบชีวิตของพระองค์ให้แล้วก็มีสิทธิอำนาจที่จะเอาชีวิตของพระองค์คืนมาด้วย See, Lazarus, when he came back, Jesus brought him back. อย่างเช่นลาซารัสใช่ไหมตอนลาซารัสเป็นขึ้นมาจากความตายพระเยซูเป็นคนให้ชีวิตลาซารัสอีกครั้งหนึ่ง Everybody else that comes back to life, they're brought back to life by another. คือทุกครั้งที่มีคนเป็นขึ้นมาจากความตายต้องมีคนอีกคนหนึ่งช่วยพาขึ้นมาจากความตายใช่ไหม We even have a child in our neighborhood. You remember we were praying for him.
and his heart stopped for 4 minutes. จำได้ไหมครับมีน้องคนหนึ่งที่เราเคยอธิษฐานด้วยกันในห้องนี้เผื่อมีอยู่สัปดาห์หนึ่งน้องคนนั้นเขาหัวใจหยุดไป4 นาที That means he is legally and medically he's dead. คือจริงๆแล้วในตามการแพทย์และตามกฎหมายนี่คือตายแล้วนะ But the doctors did some things and he came back. แต่ว่าหมอก็ทำต่างๆแล้วสุดท้ายกลับขึ้นมา But see, none of these people that came back had the power to lay it down and take it up. พูดง่ายๆนะครับคือคนต่างๆที่ตายไปไม่มีใครสามารถบอกฉันตายแล้วก็ฉันก็เอาคืนมาได้โดยตัวเอง And also, none of the other people that died and came back did anything like they ultimately died again. แล้วก็อีกแง่นึงครับคนที่เป็นถูกชุบขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครที่เป็นขึ้นมาแล้วก็เป็นตลอดไปเลยนะครับทุกคนเนี่ยเป็นขึ้นมาแล้วก็มีตายอีกนะ And their death didn't actually bring about anything. แล้วความตายของคนเหล่านี้นะครับก็คือไม่ได้มีผลอะไรกับคนอื่นเลยนะ His death means hope for the whole world. แต่ของพระเยซูนะครับการสิ้นพระชนม์ของพระองค์หมายถึงความหวังสำหรับทั้งโลก Because of his death and his resurrection, we can move through life with boldness. และโดยการสิ้นพระชนม์ของพระองค์เราจึงมีชีวิตที่สามารถดำเนินชีวิตอย่างกล้าหาญ And we can look at death. แล้วเมื่อเรามองที่ความตาย Not that any of us, focuses on that very much. แน่นอนนะครับเราจะไปจดจ่อที่มันมากนะ But we can, and we can say, "Oh, death, where's your victory? Where's your sting?" แต่เราสามารถจ้องหน้ามันได้เลยนะครับเราบอกว่าโอมาจุราชเหล็กในของเจ้าอยู่ที่ไหน Right. So that's who Jesus is. That's what he says about his person. และนั่นเป็นสิ่งที่พระเยซูอธิบายเกี่ยวกับเปาโลอธิบายเกี่ยวกับลักษณะของพระเยซูพระองค์เป็นยังไง And again, everything that he says right there, you can't say about anybody else that's ever walked this earth. และสิ่งที่เปาโลพูดถึงพระเยซูในข้อเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่เฉพาะสำหรับพระเยซูเท่านั้นไม่สามารถพูดกับมนุษย์คนอื่นที่มีในโลกนี้ได้เลย And then he moves on to talk about what Jesus does, and we'll try to be quick. แล้วก็หลังจากนี้นะครับเปาโลได้พูดถึงสิ่งที่พระเยซูทำนะครับจะแบบรวดเร็วนะครับ Verse 19 and 20. ข้อ 19 ข้อ 20 นะครับบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงพระทัยที่จะให้ความบริบูรณ์ทั้งสิ้นทำรงในพระองค์และโดยพระองค์ให้สิ่งสารพัดกลับคืนดีกับพระเจ้าไม่ว่าสิ่งนั้นจะอยู่ในแผ่นดินโลกหรือในสวรรค์พระองค์ทรงทำให้มีสันติภาพด้วยพระโลหิตแห่งการเขียนของพระองค์ So here you have what Jesus came to do and how Jesus accomplished ตรงนี้ it. นะครับบอกทั้งว่าพระเยซูเนี่ยทำอะไรและพระองค์ทำยังไงด้วยนะ His sole mission was to reconcile. ก็คือพระองค์ทำให้สิ่งสารพัดกลับคืนดีกัน And the way he did that was he atoned for our sins on the cross. วิธีการที่พระองค์ใช้คือการที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน So this word reconcile is maybe not a word we use very much. การการคืนดีนะครับเป็นคำที่เราอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยนะ But it can be used in a variety of contexts. แต่ก็ใช้ได้หลายบริบทนะครับ Accounting. อย่างเช่นในบัญชีภาษาอังกฤษนะคำนี้มันใช้ได้ในบริบทของบัญชีด้วย And relationships. ในความสัมพันธ์ด้วย Just as Paul spells out here, to reconcile something is really just to make peace. พูดง่ายๆนะครับจริงๆแล้วการคืนดีก็คือการทำให้เกิดสันติภาพ It's to say, take something that's broken and to make it whole again. ก็คือการทำสิ่งที่มันแตกไปหรือว่ามันพังไปทำให้มันกลับมาสู่สภาพดีอีกครั้ง It's bringing something that has been divided and bringing it together. การทำให้สิ่งบางอย่างที่มันแยกขาดออกจากกันเนี่ยกลับมาต่อเชื่อมกันอีกครั้ง So a simple way to say it is to say Jesus came to make all things right. ก็คือพูดง่ายๆพระเยซูมาทำให้ทุกอย่างมันกลับสู่ปกติ To restore this world and everything in it. คือพระองค์มาทำให้โลกนี้กลับสู่สภาพดีรวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้นด้วย So that there will one day this world will be a place where there's perfect harmony. เพื่อที่วันหนึ่งในโลกนี้นะครับจะมีสันติภาพที่เป็นสมบูรณ์ And in order to do that, he had endured the greatest wrong. และเพื่อที่จะได้ทำเป้าหมายของพระองค์ให้สำเร็จเนี่ยพระองค์จะต้องรับสิ่งที่เป็นความผิดที่สุดของโลก He had to face injustice. พระองค์ต้องเผชิญกับความอายุติธรรม To have his body broken. ต้องให้พระกายของพระองค์แตกหัก He had to be ripped apart so that we could be brought together. พระองค์จะต้องถูกแยกขาดเพื่อที่เราทั้งหลายจะได้กลับมารวมกันเป็นหนึ่ง Paul talks more about that in 21 and 22. แล้วเปาโลก็อธิบายเพิ่มเติมในข้อ 21-22 นะครับบอกว่าและพวกท่านซึ่งเมื่อก่อนไม่ถูกกันกับพระเจ้าและเป็นศัตรูในใจด้วยการชั่วต่างๆบัดนี้พระองค์โปรดให้คืนดีกับพระองค์โดยความตายแห่งพระกายเนื้อหนังของพระองค์เพื่อจะได้ถวายท่านแด่พระเจ้าให้เป็นผู้บริสุทธิ์ไร้มลทินและปราศจากตำหนิ Now again, we need to be careful about reading the Bible and just applying everything that's written to us and saying this is for me. แล้วก็อีกครั้งนึงครับเวลาอ่านบางทีเราต้องระมัดระวังนะครับว่าโอ้ทุกข้อเนี่ยปรับใช้กับฉันได้หมดเลยอะไรเงี้ย Does anybody know Jeremiah 29 verse 11? มีใครรู้จากเยเรมีบทที่ 29 ข้อ 11 ไหมฮะ
For I know the plans that I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not harm you, give you a hope and a future. บอกว่าเรารู้จักแผนงานที่มีให้พระเจ้าใช่ไหมเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่ทุกขภาพใช่ไหม Those are beautiful words เป็นถ้อยคำที่สวยงามไพเราะ that were not written to us. แต่จริงๆไม่ได้เขียนถึงเราเป็นผู้แรกครับ This is one of the most quoted passages back in the States. ที่อเมริกานะครับมีคนอ้างข้อนี้เยอะมากนะ We have these crazy places called like Christian stores. คือที่อเมริกามันจะเป็นมีร้านคริสเตียนนะ You have a place on Patanakan Sipjet. ที่เรามีพัฒนาการ17ใช่ไหมฮะ Anybody been there? มีใครเคยไปไหมฮะ And so they sell some T-shirts and some coffee cups and some Bibles. ก็มีการขายเสื้อเชิ้ตอะไรแก้วกาแฟอะไรพระคัมภีร์อะไรแบบนี้นะ We used to have lots of places like that until Amazon came. คือที่อเมริกานะครับจนกระทั่งมีAmazon คือเว็บไซต์ขายของที่กาแฟนะคือพอมีก่อนจะมี Amazon จะมีร้านพวกนี้เยอะมาก And many people would buy something that had Jeremiah 29:11. แล้วคนก็ชอบซื้อไอ้ที่มันมีข้อนี้ติดอยู่นะ He was speaking specifically to people who were about to be exiled to Babylon. แต่ในเวลานั้นจริงๆแล้วถ้าพูดตรงๆคือบริบทอ่ะคือกำลังพูดถึงคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังจะถูกเนรเทศไปที่บาบิโลน The verse right before that, verse 10, he says that their redemption is going to come after 70 years in captivity. แล้วก็จริงๆข้อก่อนหน้านั้นเลยนะผู้บอกเองว่าพวกเขาเนี่ยจะได้รับการไถ่หลังจาก70 ปี We don't put that on a coffee cup. เราไม่เห็นมีใครบอกว่าจะได้รับการไถ่70 ปีไม่เขียนไว้บนแก้วกาแฟเลยนะ Hey, half of us are going to die in Babylon, and we're going to have our temple destroyed and not be able to worship God as we always have. ไม่มีใครมาบอกนะว่าเนี่ยเราจะต้องถูกเป็นทาสในบาบิโลน70 ปีบางคนก็ตายที่นั่นพระวิหารของเราถูกทำลาย I just say that to say we should be careful about reading everything and saying, well, this is specifically for me. คือแค่กำลังจะบอกว่าเราต้องระมัดระวังเวลาอ่านว่าอันนี้ของฉันหมดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ But what he says here, what we just read in 21 and 22, แต่สิ่งที่กำลังอ่านในข้อ 21-22 นี้นะครับ we can read like that. เราอ่านเป็นของเราเองได้เลยนะครับ We can say this is to us and for us just as much as it was to them and for them. คือเราบอกว่ามันคือเท่ากันเลยระหว่างคนที่ได้รับคนแรกกับเราในวันนี้ได้รับสิ่งนี้เท่ากันเลย And I say that because again, how many people raised their hands this morning? และที่พูดอย่างนั้นได้ว่าเมื่อเช้านี้มีกี่คนที่ยกมือจำได้ไหมฮะ And raising our hands, we announced that we were all once alienated and hostile. แล้วการที่คนเหล่านั้นที่ยกมือก็เป็นการที่ยอมรับว่าครั้งหนึ่งเราเคยเป็นคนที่แยกจากพระคริสต์ That our spiritual condition was that of lostness. ว่าชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราอยู่ในสภาพหลงหาย So we had the same condition as the Colossians had formerly had. ฉะนั้นเราจะมีสภาพฝ่ายวิญญาณเดียวกับที่คนที่โคโลสีเคยมีเหมือนกันเลย And what they became is exactly what we become. และสิ่งที่โคโลสีได้รับก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายเองได้รับเหมือนกัน Reconciled. ก็คือการคืนดี To be holy and blameless and above reproach. บริสุทธิ์ไร้มลทินและปราศจากตำหนิ And how did we get there? แล้วเราจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไงครับ Again, Paul spells it out แล้วเราก็อธิบายให้เราฟัง through Jesus' death. ก็โดยการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ All right, I have much more notes about that, but we're gonna let me just share one last thing. ก็มีขอปิดด้วยสิ่งสุดท้ายนะครับ So, what the whole world, and we touched on this morning, the whole world is looking at their morals and saying, well, maybe I can fix myself. คือโลกนี้เนี่ยนะครับมองตัวเองแล้วก็คิดว่าไม่แน่นะฉันอาจจะซ่อมตัวเองได้ช่วยตัวเองให้รอดได้ So they're comparing themselves lower and making themselves feel better. แล้วก็พวกเขาพยายามจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่แย่กว่าเขาเพื่อเขาจะได้รู้สึกดี But any religious system that they might turn to will say, well, here's some things that you can do to make sure that you go to heaven. แล้วไม่ว่าจะอยู่ในระบบศาสนาใดก็ตามนะก็จะมีระบบต่างๆที่บอกว่าทำอย่างนี้สิแล้วก็คุณก็จะไปสวรรค์นะ But what the gospel is and what Colossians is saying here แต่สิ่งที่พระคำโคโลสีกำลังพูดกับเราที่นี่นะครับ is that you will not be the one that reconciles yourself. ก็คือว่าคุณเนี่ยจะไม่ได้เป็นคนที่ทำให้ตัวเองกลับสู่สภาพดีนะ Because you are not holy and blameless in yourself. เพราะว่าโดยตัวคุณเองคุณไม่มีวันที่จะบริสุทธิ์ไร้มลทินและปราศจากตำหนิได้ Do you guys know any of the nursery rhyme from the States, Ruud? Alright, we'll teach you one. เดี๋ยวจะสอนร้องเพลงกล่อมเด็กหนึ่งเพลงนะ So these are things that we say to our kids when they're growing ก็ up. ตอนที่ลูกกำลังโตนะก็สอนเขาร้องแบบนี้นะ It won't rhyme probably in Thai, but that's okay. ที่ภาษาไทยมันคงไม่คล้องจองนะแต่ว่า So there's a guy named Humpty Dumpty. มีคนหนึ่งนะครับก็ชื่อทัมตี้ดัมตี้นะ Okay.
Humpty Dumpty sat on a ball, คือฮัมตี้ดัมตี้เนี่ยนั่งอยู่บนกำแพง and Humpty Dumpty had a great fall. แล้วฮัมตี้ดัมตี้เนี่ยก็ตกลงมาจากกำแพง And all the king's horses and all the king's men, แล้วก็ทั้งคนม้าแล้วก็คนของพระราชา they could not put Humpty together again. เขาไม่สามารถที่จะเอาฮัมตี้ดัมตี้เนี่ยมาประกอบเข้าด้วยกันให้เหมือนเดิมได้อีกต่อไป And that started as kind of a riddle. Does anybody know what Humpty Dumpty มี is? ใครรู้จักฮัมตี้ดัมตี้ไหม So I think the answer to the riddle is that Humpty was an egg, ก็คือว่าฮัมตี้ดัมตี้เนี่ยเขาเป็นไข่นะ right? If that thing falls off a ledge and onto the floor, good luck putting it together. ก็ถ้าเกิดไข่มันตกมาจากกำแพงเนี่ยมันก็คือพูดง่ายๆคือว่ามันไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามพระราชาอะไรเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอามันกลับมาสู่สภาพก่อนที่มันจะตกแตกมาได้ And I've always laughed at Humpty Dumpty being just this little egg, แล้วผมก็ฮาตลอดนะเวลาเห็นในไข่ให้ฮัมตี้เนี่ยนะ because it's one thing for like men to try to put an egg back together, เพราะว่าลองจินตนาการนะครับว่ามีผู้ชายนะพยายามที่จะเอามาซ่อมมือเนี่ยเอาไข่มาแปะเนี่ย but what exactly the king's horse is going to do, แต่ right? ว่าม้าของพระราชาเขาจะทำอะไรนะ Let me use my hoof and try to fix this egg. ม้านี่มันคงจะเอากีบมันแตกแต่คงจะไม่สามารถช่วยอะไรได้นะ It's silly, มันเป็นเรื่องที่ประหลาดนะ but why can't anybody do it? แต่คำถามคือทำไมไม่มีใครซ่อมทำตี้ได้ Well, he's irreparably damaged, เพราะว่าความเสียหายมันเกินเยียวยาถูกไหม right? And this is what happened to the image of God that we talked about within us. และนั่นเป็นสิ่งที่พูดถึงพระฉายของพระเจ้าที่อยู่ในเราด้วย It's irreparably damaged. คือมันพังแบบซ่อมไม่ได้อะ Like there's nothing that we're going to do that will fix it. คือมันไม่มีอะไรที่เราทำด้วยตัวเองที่มันจะไปทำให้มันซ่อมกลับมาสู่สภาพเดิมได้ And my mentor, he once said about this riddle, แล้วก็พี่เลี้ยงของผมคนที่เคยเป็นพี่เลี้ยงผมนะคือเคยอธิบายเกี่ยวกับไอ้คำนี้นะ it's really a riddle about the image of God. ว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮัมตี้ดัมตี้เนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระฉายของพระเจ้านั่นแหละ And the reason the king's horses and the reason the king's men can't put Humpty together ที่ไม่ว่าจะเป็นม้าหรือคนของพระราชาก็ไม่สามารถซ่อมแซมได้เนี่ย is because it's not a job for people. เพราะว่านั่นมันไม่ใช่หน้าที่ของงานของม้าหรือของคนงาน Certainly not a job for horses. แน่นอนครับม้ามันทำไม่ได้อยู่แล้วนะ It's a job for the king. แต่เป็นหน้าที่ของกษัตริย์นะครับ The king himself has to do ก it. ษัตริย์เนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่จะช่วย And that's who Jesus และ is. นั่นคือพระเยซู That's what Colossians, that's what Paul is announcing here, that he is the king. และตรงนี้นะครับเป็นการที่เปาโลกำลังบอกว่าพระเยซูทรงเป็นผู้นั้นแหละเป็นจอมราชา And it's because of him that all of us are put back และ together. โดยพระองค์เองนะครับเราทั้งหลายจึงกลับสู่สภาพดี Now quickly just read 23 so we can finish. ขอจบด้วยการอ่านข้อ23นะครับแต่ท่านต้องดำรงและตั้งมั่นอยู่ในความเชื่อและไม่โยกย้ายไปจากความหวังใจในข่าวประเสริฐซึ่งท่านได้ยินแล้วได้ประกาศแล้วแก่มนุษย์ทุกคนที่อยู่ใต้ฟ้าซึ่งข้าพเจ้าเปาโลเป็นผู้รับใช้ในการข่าวประเสริฐ So that's a huge clause, right? There's an if. ก็เห็นไหมครับมันมีเป็นเงื่อนไขสุดท้ายใหญ่ๆเลยนะ You want to be holy and blameless and above reproach? อยากจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์ไร้มลทินและปราศจากตำหนิ It says there's certain things that have to happen, คุณจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างนะ right? You can't just receive the gospel and live however you want. ไม่ใช่ว่ามาเอาพระเยซูเอาข่าวดีแล้วก็ไปดำเนินชีวิตยังไงก็ได้นะ You have to receive the gospel and continue in this faith in คือ Christ. ต้องตั้งมั่นและดำรงอยู่ในความเชื่อต่อไปด้วย Don't shift from the hope that you have in the gospel. อย่าโยกย้ายจากความหวังใจที่มีในข่าวดี All right, let's pray. อธิษฐานด้วยกันครับ Father, พระบิดา again, we just thank you for all that you have done. อีกครั้งหนึ่งขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกระท And we thank you for your word, ำขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระองค์ your spirit who wrote these words, พระวิญญาณของพระองค์ที่ได้เป็นผู้ประพันธ์ถ้อยคำเหล่านี้ who inspire the people that actually took the pen to paper. ได้ดลใจคนเหล่านั้นที่ได้จับปากกาขึ้นมาและบันทึกไว้ Thank you for this beautiful statement in Colossians 1 ขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำที่สวยงามมากในพระคัมภีร์โคโลสีบทที่ about the person and work of Christ. ในเกี่ยวกับพระลักษณะและพระราชกิจของพระเยซู Let us never see him as less than he is. ขอให้ช่วยให้เราที่จะไม่มองพระองค์น้อยกว่าที่พระองค์ทรงเป็น And let us never forget what he has done for และ us. ให้เราไม่ลืมเลยในสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อเรา Help us to make him famous wherever we go. ขอช่วยให้เราทำให้พระองค์ทรงพระนามของพระองค์โด่งดังทุกที่ที่เราไป And help us to have the image of God, the image of you restored. และให้พระฉายาของพระองค์นั้นกลับสู่สภาพดีในชีวิตของเรา So that people can look at us เพื่อเมื่อคนมองเรา and they can see him living in us. เขาก็จะเห็นพระองค์ผู้อยู่ในเรา
Pray this in Jesus' name. อธิษฐานด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า Amen.